หนูชื่ออะไรชื่ออะไรลูกฮะหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรฮะชื่ออะไรไหนบอกสิหนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรดีฮะตั้งเองไหมลูกชื่ออะไรเอาอะไรกินอะไรดีวันนี้กินอะไรดีฮะวันนี้กินสะเดาน้ำปลาหวานนะอ่ะฮะฮะฮะใช่ไหมลูกวันนี้กินสะเดาน้ำปลาหวาน